สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะท่านผู้ชมสวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้ชีวิตบ้านนอกนะคะอยากจะมาขอบคุณท่านผู้ชมนะขอบคุณแฟนคลับทุกท่านเนาะที่ติดตามผลงานมาตลอดนะที่ผ่านมาเนาะจากผลของสลากกินแบ่งงวดที่ผ่านมาขออภัยนะท่านผู้ชมมืดหน่อยเนาะเพราะว่าไฟดับนะคะไฟดับอันนี้ลมกำลังจะมาขออภัยนะคะที่ผ่านมานะคะที่ผ่านมาอันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะท่านผู้ชมเพราะว่าตามที่ผ่านมาเนาะชาแนลน้อยๆนะชีวิตบ้านนอกชาแนลน้อยๆไม่ได้ทำเกี่ยวกับกระแสไม่ได้ทำคลิปเกี่ยวกับหวยกับความเชื่ออะไรนะคะเป็นการใช้ชีวิตแบบบ้านนอกแต่ว่างวดที่ผ่านมาเป็นคลิปที่ทำตามกระแสนะคะเป็นคลิปที่ทำตามกระแสนะท่านผู้ชมแต่ว่าอันนี้เอามาบังลมนะท่านผู้ชมเพราะว่าเมื่อกี้ว่าจะไปนั่งทำคลิปหน้าบ้านแต่ว่าพอดีมันลมมาแรงเนาะมีฟ้ามีอะไรด้วยขออภัยเนาะก็นั่นแหละก็อยากจะขออภัยท่านผู้ชมทำความเข้าใจกับท่านผู้ชมนะคะว่าช่องเราไม่ใช่ช่องที่ทำคลิปเกี่ยวกับด้านนี้มันเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะแต่เผอิญนะดูมันจะเป็นกับความบังเอิญหรือว่าเป็นกับโชคชะตาหรือเปล่าที่ทำให้เลขที่ไม่เป็นนะคะไม่เป็นชีวิตบ้านนอกไปเอาแป้งไปรูปแล้วเจอเลข1 2 3มาตรงๆเนาะแล้วปรากฏว่าเลขล่างนะคะเนี่ยลมนะท่านผู้ชมลมแรงมากเลยโอ้สาธุลมไปที่อื่นก่อนนะคะลมแรงมากเลยท่านผู้ชมก็แต่ว่ามีแฟนคลับนะมีแฟนคลับบางคนเม้นมานะคะเม้นมาบอกว่ารอนะคะรอเลขงวดนี้นะคะไม่เป็นก็จริงๆแล้วยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ไปที่วัดบ้านพยองเลยนะท่านผู้ชมนะคะยังไม่ได้ไปนะยังไม่ได้ไปแต่ว่าเพราะว่าหลังจากที่ถูกเลขท้ายนะถูกเลขท้าย2 ตัวก็พอดีคุณหมอนะนัดลูกสาวนะคะนัดลูกสาวไว้นะแล้วก็ไปหาหมอติดกันเลย3 วันเพิ่งจะหยุดพักวันนี้นะท่านผู้ชมแล้วก็ยังไม่มีโอกาสได้ไปเนาะเพราะว่ายังเคลียร์เรื่องบ้านเรื่องใดยังไม่เสร็จเนาะก็กะว่าอีก2-3 วันนะแต่ว่าไม่เป็นจะมาเล่านะคะจะมาขอเล่าประสบการณ์เนาะเพราะว่ามันมีทั้งประสบการณ์ขนหัวลุกนะประสบการณ์ขนหัวลุกแล้วก็คืนก่อนที่เราจะไปวัดบ้านขยองแล้วก็จะเกิดขนหัวลุกนะคะตลอดเลยนะท่านผู้ชมเวลาเราจะถึงเนี่ยค่ะว่าไม่รู้ว่าเป็นอะไรเนาะเพราะว่าเราก็พยายามจะแผ่นะแผ่จิตนะแผ่จิตแล้วก็แผ่อุทิศบุญกุศลไปให้ท่านนะแล้วก็จะได้เดินทางไปเร็วๆนี้นะคะท่านผู้ชมแต่ว่าอยากจะมาเล่าประสบการณ์เนาะประสบการณ์ขนหัวลุกแล้วก็ประสบการณ์ฝันนะคะขนหัวลุกตั้งแต่วันที่12นะเพราะว่าเราไปไลฟ์สดที่บรรยากาศเรือวันที่13ใช่ไหมคะไปสัมภาษณ์ผู้ใหญ่ก็ขนหัวลุกผู้ใหญ่ก็ขนหัวลุกนะคะเราก็ขนหัวลุกนะคะแล้วก็คนที่แวดล้อมที่นั่งอยู่ก็ขนหัวลุกทุกคนเลยนะคะแต่ก็เวลาเรามาไลฟ์สดที่บ้านเนี่ยพูดถึงก็จะขนหัวลุกนะคะตั้งแต่คือตลอดเลยอะค่ะทีนี้ก็คืนวันที่16ที่หลังจากสลากออกแล้วเราก็ฝันนะคะฝันว่าตัวเองได้เข้าไปในบริเวณสวนยางที่ร่างทรงไปทำพิธีเมื่อวันที่15นะคะ15หรือ14เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ไปด้วยเนาะวันนั้นไม่ได้ไปนะคะน้ำโคกแล้วก็แต่ว่าตัวเราฝันไม่ได้ไปแต่ว่าฝันเห็นนะฝันเห็นตรงนั้นแล้วก็เห็นกบนะกบเยอะมากเป็นกบสีทองนะท่านผู้ชมกบสีทองแบบว่ามันไม่เหมือนกบทั่วไปมันเป็นกบสีทองเหมือนกบที่เขาปั้นมากับทองอ่ะแล้วก็แบบตัวเกลี้ยงนะตัวเกลี้ยงแต่ว่าเตรียมจะกระโดดแข่งกันกบเยอะมากจำนวนมากเลยเนี่ยเป็นกบที่ตื่นตัวนะจะแข่งนะคะทีนี้ในฝันไม่เป็นว่าเห็นกบอ่ะ
กระโดดนะกระโดดแข่งกันแบบปรึ๊บไปอย่างเงี้ยไม่เป็นก็สะดุ้งตื่นนั่นแหละแล้วก็หลังจากนั้นมาก็จะมีตุ๊กแกนะตุ๊กแกตกเข้าไปในถังเนาะก็คือมันจะมีแล้วก็เมื่อวันก่อนก็มีมาจากหาหมอพาลูกไปหาหมอนะคะก็เห็นนกกระปูดนะนกกระปูดวิ่งมาชนรถเก๋งนะท่านผู้ชมนกกระปูดมาจากไหนไม่รู้วิ่งมาชนรถเก๋งสลบนะเจ้าของรถเก๋งก็ใจดีนะใจดีก็จอดแล้วก็ถอยรถแม่เบนก็ตะเลิดไปแล้วแม่เบนก็ถอยมอไซค์กลับมาแล้วก็มาดูปรากฏว่านกกระปูดสลบเนาะแล้วก็แม่เบนก็นี่แหละก็อยากจะเล่านะอยากจะเล่าว่ายังไงงวดนี้วิ่งก้าวแน่นอนนะวิ่งก้าวแน่นอนแล้วก็เลขที่ไม่เป็นจะให้วันนี้นะท่านผู้ชมไม่เป็นว่ายังไงมันต้องมีก้าวแล้วก็ท้ายคลิปนะท้ายคลิปก็จะมีเลขเด็ดให้นะเป็นเลขที่เสี่ยงโชคไปก่อนเนาะอาจจะไปซื้อสลากก่อนนะคะท่านผู้ชมซื้อสลากก่อนเนาะยังไงก็ให้มีก้าวเนาะเพราะว่าไม่เป็นก็จะได้เดินทางไปอีกนะเดินทางไปที่วัดบ้านขยองอีกเนาะอีก2-3 วันนะท่านผู้ชมเพราะว่ารอหลายๆอย่างเนาะรอพร้อมนะรอพร้อมเพราะว่าเราต้องเตรียมนะต้องเตรียมขนมเตรียมผลไม้นะท่านผู้ชมแล้วก็ดอกไม้นะคะเอาให้มันครบไปเลยเนาะเพราะว่าเราไม่ได้อยู่ใกล้นะก็30 กิโลก็เดินทางก็ลำบากเนาะเพราะว่าแม่เบนก็อยากจะบอกกับทุกคนว่าแม่เบนอยู่ตรงนี้เนาะอยู่กับลูก2 คนเนาะจะไปไหนมาไหนก็ต้องทิ้งบ้านนะทิ้งบ้านไปแล้วก็เวลากลับมาก็บ้านก็ถูกขโมยของถูกทำลายของเงี้ยท่านผู้ชมนั่นแหละมันก็จะต้องหาคนมาเฝ้าบ้านก่อนนะเนี่ยลมแรงมากเลยท่านผู้ชมเนี่ยโอ้ยเจ้าที่เจ้าทางเอาลมไปทางอื่นก่อนเด้อเดี๋ยวนะคะไม่เป็นนั่นแหละอยากจะมาเล่านะท่านผู้ชมเพราะว่าจริงๆแล้วไม่เป็นยังไม่เคยเห็นนะยังไม่เคยเห็นสถานที่จริงตรงนั้นนะคะที่ร่างทรงไปทำพิธีก่อนวันหวยออกงวดที่16แต่ว่าไม่เป็นเห็นในรูปนะเห็นในรูปเห็นไม่รู้ช่องไหนเอาไปลงนั่นแหละท่านผู้ชมเนาะแล้วก็ไม่เป็นก็อยากจะมาเล่าประสบการณ์เนาะเล่าประสบการณ์ว่าไม่เป็นมีทั้งขนหัวลุกนะมีทั้งขนหัวลุกมีทั้งฝันนะคะท่านผู้ชมนะคะแล้วมันเป็นความบังเอิญนะเป็นความบังเอิญแบบว่ามันน่าจะมีเลข9งวดนี้ไม่เป็นเอาเลขเขียนเลขไว้ก็ยังไงงวดนี้เนาะขออภัยนะท่านผู้ชมขออภัยเนาะเพราะว่ามันลมแรงมากเลยยังไงก็เนาะท่านผู้ชมฝากดูตัวเลขนะคะไลฟ์ท้ายคลิปนะคะท่านผู้ชมเพราะว่าอันนี้เป็นเลขฝันนะคะเป็นเลขฝันที่มันเป็นตีเองเนาะแล้วก็เลขวิ่งก็เลข9นะท่านผู้ชมเนาะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณนะทุกคนที่กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะแล้วก็ท้ายคลิปก็มีเลขเด็ดนะฮะเลขเด็ดแล้วก็เลขวิ่งให้นะท้ายคลิปก็เอาไปลองซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนเนาะแล้วก็คอยชมคลิปต่อไปนะไม่เป็นก็จะได้เดินทางไปสถานที่นะไปวัดบ้านขยองแล้วก็ไปตรงอ่างเก็บน้ำนะตรงที่เกิดเหตุเรือล่มนั่นแหละเอามาให้ดูด้วยนะคะอีก3-4 วันเนาะวันนี้ก็ชมฟังการฝันก่อนเนาะท่านผู้ชมเนาะการฝันแล้วก็ประสบการณ์ขนหัวลูกนะคะประสบการณ์ขนหัวลูกของแม่เบนเนาะแต่เวลาแม่เบนพูดถึงก็จะมีเหตุการณ์อย่างเงี้ยท่านผู้ชมเนาะ
ท้ายคลิปนะคะท้ายคลิปจะมีเลขเด็ดให้นะคะมีเลขเด็ดให้ทุกคนเนาะนะคะยังไงไม่เป็นก็ว่าจะไปซื้อเหมือนกันนะเนี่ยพรุ่งนี้หรือมะรืนนี้จะไปซื้อลอตเตอรี่ที่มีเลข9นะผู้ชมนะก็จะมีเลข99 91นะ98 96นะคะเลขพวกนี้นะคะท่านผู้ชมเนาะแต่วิ่งเนี่ยวิ่ง9นะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะแล้วก็เจอกันคลิปหน้านะคะอีก2-3 คลิปนะท่านผู้ชมเนี่ยจะลง2 วันลงที2 วันลงทีก็จนกว่าจะถึงวันที่หวยออกเนาะแต่โปรดใช้วิจารณญาณนะคะเป็นขอออกตัวไว้เลยเนาะว่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะใครไม่ชอบก็เลื่อนผ่านได้นะคะแล้วเจอกันคลิปหน้านะคะบ๊ายบาย